สีฟองตอนนี้น้ำขึ้นมาแล้วนะเราจะยาวกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับยาวกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเร่งด่วนนะครับเร่งด่วนไปที่ยังคงเหลืออยู่นะครับยังคงเหลืออยู่นะครับออกมัดเลยนะครับออกฝั่งนู้นเลยนะครับแค่นี้ก็จะเป็นนะครับถูกกดระวงจากผืนผีนะครับถูกกดระวงจากผืนผีกับไม่มีในตรงเรื่องอยู่ในผืนผีนะครับพี่น้องครับตะวงครับไปมาถึงเลยนะครับตอนนี้ถูกกดระวงจากผืนผีครับพี่น้องครับไปต่อไปว่า